ชอบเก็บอาร์ตทอยในยุคแบบเมื่อ3-4 ปีที่แล้วที่แบบอาร์ตทอยยังไม่ได้บูมแบบเท่าลิซ่าถือตอนเนี้ยแต่แบบแล้วผมก็เห็นที่บ้านพ่อเขาเป็นแบบเก็บพระสะสมพระแบบมันเป็นเจเนอเรชัน X กับเจเนอเรชัน Z แบบเป็นจุดกลางระหว่าง2เจเนอเรชันแบบคือการนำพระแบบ traditional ที่คนเก็บกับอาร์ตทอยมารวมกันเป็น Buddha Ant นะครับผมค่อนข้างเลิฟเฮดกับศาสนาพุทธมากเวลาไปเที่ยวเนี่ยพ่อจะสมมติไปฮ่องกงเคยไปฮ่องกงกับที่บ้านอยากไปดิสนีย์แลนด์ไม่ได้ไปพาไปสันเจ้าไปวัดโอ้วันกลับแล้วไอ้ยังไม่ได้ไปแล้วไปมูไปไหว้ไปอะไรเงี้ยเซ็งตอนนั้นแบบน้อยมากจนเรามาเรียนดีไซน์แล้วเราอินกับดีไซน์มากแบบผมมีหนังสือเล่มหนึ่งอะ The Sense of Creativity อะแบบจริงๆดีไซน์กับศาสนาพุทธอะแม่งลิงก์กันพี่มันแบบเพราะว่าดีไซน์มันจะมีดีไซน์ process อะพี่แบบproblem insight แล้วก็ solution แล้วก็ prototype อะไรเงี้ยแบบเป็นแบบทดลองทำมันซึ่งไปตรงกับหลักพุทธอันนึงที่แบบเชื่อแม่งเหมือนกันเด้เลยอันนึงก็ไอ้ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอะเชื่อมันคือดีไซน์ process พี่มันคือแบบทุกก็คือ problem อะก็คือหาว่าทุกproblem ว่าเราแบบมี problem มีความทุกข์ใช่ไหมสมุทัยหา insight หาต้นตอกันกับทุกข์เชื่อนิโรธมีโซลูชันอะไรบ้าง1 2 3 4แบบโซลูชันในการแก้ทุกข์อ่ะนั่นคือนิโรธส่วนมรรคก็คือโปรโตไทป์ก็คือไปลองทำมรรคแม่งไม่ได้บอกว่าทำแล้วจะแก้ทุกข์นั้นได้เชื่อมันคือแบบอันเดียวกันว้าวแบบโอ้โหแล้วแบบเราเด็กเนิร์ดดีไซน์แล้วเราโอ้โหแม่งอันเดียวกันเป๊ะก็เลยแบบมีความเลื่อมใสขึ้นมาไม่ได้เลื่อมใสในเชิงงมงายแต่ว่าเลื่อมใสเพราะว่าโซลูชันแม่งอันเดียวกับดีไซน์แบบไอ้ดีไซน์ thinking มันเพิ่งมีมาประมาณ50 ปีได้แบบ70อะไรเงี้ยแต่นี้แบบโหล้ำอ่ะมันมีเป็นอะไรที่ล้ำเลยแล้วก็ช่วงนั้นรีเสิร์ชเยอะมากก็เลยไปดูผนังวัดนะครับไอ้จิตรกรรมอะครับมีคนนึงเป็นแบบ signature artist ของสมัยรัชกาลที่4อ่ะชื่อขรัวอินโขงคอนเทนต์เขาจะเป็นแบบปริศนาธรรมก็เลยรีเลทไปที่นิทานชาดกเพราะว่านิทานชาดกก็เป็นชาติก่อนที่จะแบบเป็นพระพุทธเจ้าเมฆก็คือเหมือนคราวอะเซิร์ฟคราวเปรียบเสมือนแบบชาติก่อนๆของพระพุทธเจ้าแบบพระพุทธเจ้าเขาจะมีข้างบนนะครับทองข้างบนเหมือนกับต่อขึ้นไปที่คราวต่อขึ้นไปไอคราวเหมือนกับระลึกชาติเพราะว่ามีข้อมูลอยู่ในเซิร์ฟอยู่แล้วก็เลยใช้ฟอร์มเมฆแล้วก็มีพวกช้างมีสัตว์อะไรมีลิงงอกออกมาจากเมฆคอลเลกชันแรกมันไม่ได้สีชมพูอย่างเดียวที่มันเป็นสีแบบหลายๆสีอะมาจากธงของศาสนาพุทธอะฉับพลันทลังสีอะจริงๆมันลึกมันมีที่มาถ้าแบบเป็นทัวริสก็แบ็คพิงค์อันนี้จะแบบมีที่มาว่าเอามาจากธงนั้นสมัยนั้นมันบันทึกด้วยปากเปล่าพี่มันไม่ได้แบบว่าบันทึกเป็นภาพหรือบันทึกด้วยสีอะมันก็จะแทนสีนี้ออกยังไงแบบแล้วมันจะบอกแค่ความหมายของสีแต่ว่ามันไม่ได้บอกถึงว่าสีนี้หน้าตาเป็นยังไงฉับพลันรังสีก็คือสีที่อยู่ในแสงครับซึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นเรนโบว์ก็ได้แต่ว่าผมเอามาดรอปให้มันพาสเทลสีแดงก็เลยกลายเป็นชมพู AI มาแล้วแบบงานมันจะเป็นแบบมันจะดูเป็น AI ความกริบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราจะสู้กับ AI ได้เราต้องมี Human Touch อาจจะเป็นความไม่สมบูรณ์แบบความวาบิซาบิความ imperfection ของความเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยนิ้วที่แม่งมีรอยนิ้วมือนิ้วที่ไม่เท่ากันก็อาจจะอยู่ในงานได้งานที่ไม่เนียบงานที่มีความเหี่ยวย่นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เนียบแต่ก็ต้องยังมีคุณภาพในสแตนดาร์ดที่เป็นที่เราตั้งไว้อะไร